สวัสดีค่ะเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP นี้ขอนำเสนอประวัติโดยย่อของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุเพชรน้ำเอกพระอริยะแห่งปัญญาค่ะพระธรรมโกษาจารย์หรือที่ชาวพุทธรู้จักกันในนามของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุท่านมีนามเดิมว่าปั่นเสน่ห์เจริญเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่11เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2454ตรงกับวันขึ้น14ค่ำเดือน6ปีกุลในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ณตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงท่านมีชื่อเล่นว่าขาวแต่โยมมารดาเรียกท่านว่าหมาโยมบิดาชื่อนายวันโยมมารดาชื่อนางคล้ายนามสกุลเสน่ห์เจริญมีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งสิ้น5 คนคือนางขำอนุวงศ์นางดำบุญวิสุทธิ์นายพ่วงนายปั่นเสน่ห์เจริญและนางหนูกลิ่นกฤติรัตนันท์ครอบครัวของเสน่ห์เจริญมีอาชีพทำนาทำไร่เลี้ยงวัวควายฐานะพอกินพอใช้ไม่ถึงกับร่ำรวยเมื่อท่านอายุย่างเข้า8 ปีได้ศึกษาที่โรงเรียนประจำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงก่อนจะย้ายไปศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนประจำจังหวัดซึ่งก็เป็นโรงเรียนชายล้วนเนื่องจากในสมัยนั้นยังไม่มีค่านิยมให้ผู้หญิงเรียนหนังสือแต่หลวงพ่อก็ไม่อาจจะศึกษาจนสำเร็จได้เพราะโยมบิดาป่วยจึงต้องลาออกมาช่วยเหลือครอบครัวเมื่อท่านอายุได้16 ปีได้ติดตามพระอาจารย์พุ่มธรรมทินโนไปยังรัฐปีนังประเทศมาเลเซียแล้วกลับมาทำเหมืองแร่และสวนยางที่ภูเก็ตได้รับค่าจ้างวันละ90 สตางค์ในปีพุทธศักราช2472ท่านได้เข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรณวัดอุปนันธารามตำบลเขานิเวศอำเภอเมืองจังหวัดระนองเมื่อวันที่5กรกฎาคมพุทธศักราช2472โดยมีพระระนังควินัยมุนีวงศ์ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระครูพิพัฒน์สมานาจารย์เป็นพระอุปชฌาย์จารย์ต่อมาท่านได้เป็นครูใหญ่โรงเรียนประชาบาลเงินเดือนละ25 บาทและเรียนนักธรรมไปพร้อมกันโดยสอบนักธรรมตรีได้ที่1ทั้งมณฑลภูเก็ตจนพระยาอมรศักดิ์ประสิทธิ์เจ้าเมืองภูเก็ตขนาดนั้นถวายรางวัลเป็นผ้าไตร1 ไตรนาฬิกา1 เรือนให้เมื่ออายุครบ20 ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช2474ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดนางราชตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงตรงกับวันที่28กรกฎาคมพุทธศักราช2474โดยมีพระครูจรูนกรณีเป็นพระอุปัชฌาย์พระมหาพลัดเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระครูเขเวตซึ่งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ท่านได้รับฉายานามว่าปัทุมุตตโรหมายถึงดอกบัวประเสริฐหรือผู้ประเสริฐดุจดอกบัวอยู่มาวันหนึ่งเจ้าอาวาสไม่อยู่ชาวบ้านมาทำบุญและอยากฟังเทศน์ฟังธรรมตามปกติจึงได้นิมนต์ท่านขึ้นธรรมาสน์เพราะเห็นว่าท่านมีความรู้ถึงขั้นนักธรรมเอกแล้วท่านก็สร้างความอัศจรรย์ให้แก่ชาวบ้านบนศาลาวัดเมื่อแสดงธรรมเทศนาได้อย่างคล่องแคล่วโดยไม่อาศัยหนังสือใบลานเลยแม้แต่น้อยนับเป็นการเริ่มต้นชีวิตของพระนักเทศน์ขึ้นครั้งแรกณที่วัดแห่งนี้ต่อมาในปีพุทธศักราช2476พระโรกนาถพระภิกษุชาวอินเตอร์เรียนผู้โด่งดังมีแนวคิดจะธุดงค์จากเมืองไทยผ่านพม่าอินเดียและประเทศต่างๆแถบยุโรปจนถึงประเทศอิตาลีบ้านเกิดเพื่อมาเผยแพร่พระพุทธศาสนาประกาศชักชวนพระสงฆ์สามเณรไทยเข้าร่วมเดินธุดงค์หลวงพ่อก็มีความสนใจจึงชักชวนพระสงฆ์สามเณร8 รูปจากจังหวัดนครศรีธรรมราชและพัทลุงไปสมทบเรียกคณะธรรมทูตชุดนี้ว่าพระภิกษุใจสิงห์ขณะพระสงฆ์9 รูปเดินขึ้นไปบนรถไฟที่สถานีรถไฟนครศรีธรรมราชมีญาติโยมติดตามไปส่งกันมากมายนับพันคนและที่นี่ก็ได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ฮือฮาอีกหน้าหนึ่งเ
มื่อหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุแสดงปาฐกถาธรรมด้วยการยืนเทศบนม้านั่งหน้าไมโครโฟนหลังสถานีรถไฟกลายเป็นพระภิกษุรูปแรกที่ยืนเทศของวงการสงฆ์เมืองไทยซึ่งต่อมาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างจากวงการสงฆ์ว่าไม่เหมาะสมไม่สำรวมบางก็ว่าไม่ได้เทศตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะไม่ได้อ่านจากใบลานแต่เรื่องนี้ก็ได้รับการยอมรับในเวลาต่อมาการเดินทางจาริกแสวงบุญครั้งนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดไว้เมื่อเดินทางถึงประเทศพม่าแล้วหลวงพ่อก็ตัดสินใจเดินทางกลับเมืองไทยโดยท่านได้ล่องใต้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอุทัยจังหวัดสงขลาและได้สร้างตำนานการบรรยายธรรมนอกใบลานทันยุคสมัยจนเกิดการบอกเล่าปากต่อปากทำให้มีกิจนิมนต์อย่างมากมายท่านได้รับนิมนต์ไปบรรยายธรรมอยู่มิได้ว่างเว้นต่อมาท่านได้เข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาภาษาบาลีจนได้สอบเรียนธรรม4 ประโยคแต่ไม่อาจศึกษาจนสำเร็จเนื่องจากเกิดสงครามโลกครั้งที่2ท่านจึงหันมาสนใจในการเทศน์สอนธรรมแก่ประชาชนอย่างจริงจังในปีพุทธศักราช 2480 หลวงพ่อได้ไปจำพรรษาที่สวนโมกขพรารามจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมกับท่านพุทธทาสภิกขุและท่านบุญชวนเขมาภิรัตน์หรือท่านบจุดชจุดเขมาภิรัตน์หรือพระราชยานกวีเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดชุมพรอดีตเจ้าวาดวัดขันเงินตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรและได้กลายเป็น3 สหายธรรมร่วมกันเผยแพร่พระพุทธศาสนาและหลักธรรมที่แท้จริงตามหลักคำสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาอย่างไรก็ดีท่านพุทธทาสได้ชี้แนะให้ท่านเรียนปริยัติธรรมเพื่อจะได้สามารถค้นคว้าเรียนรู้และเข้าใจพระไตรปิฎกฉบับบาลีทำให้ท่านต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาในระดับที่สูงขึ้นจนกระทั่งสอบได้ศึกษาบาลีที่วัดสามพระยานั่นเองในปีพุทธศักราช 2492 หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุได้รับอาราธนานิมนต์ให้ไปจำพรรษาที่วัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่และได้เริ่มแสดงธรรมทุกวันอาทิตย์และวันที่พระพุทธนิคมจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกันนี้หลวงพ่อก็ได้เขียนบทความต่างๆลงในหนังสือพิมพ์และได้เขียนหนังสือธรรมะขึ้นจำนวนหลายเล่มรวมถึงเดินทางไปประกาศธรรมแก่ชาวบ้านชาวเขาโดยใช้รถติดเครื่องขยายเสียงจนชื่อเสียงของหลวงพ่อดังกระฉ่อนไปทั่วจังหวัดเชียงใหม่ในนามภิกขุปัญญานันทะในยุคนี้เองที่หลวงพ่อได้ก่อตั้งมูลนิธิเมตตาศึกษาที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่และบำเพ็ญศีลกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอีกมากมายต่อมาหม่อมหลวงชูชาติกัมพูอธิบดีกรมชลประทานในสมัยนั้นได้มีโอกาสไปเยือนจังหวัดเชียงใหม่หลังจากได้ฟังการแสดงธรรมของหลวงพ่อก็เกิดความเลื่อมใสในวิธีการสอนธรรมะแนวใหม่ของท่านจากเดิมที่นั่งเทศนาบนธรรมาสน์ถือใบลานมาเป็นการยืนพูดปาฐกถาพูดแบบปากเปล่าต่อสาธารณชนพร้อมทั้งยกตัวอย่างเหตุผลร่วมสมัยทันต่อเหตุการณ์เป็นการดึงดูดประชาชนให้เข้ามาทางธรรมได้เป็นอย่างมากด้วยความเลื่อมใสและศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาและด้วยความประทับใจในลีลาวิธีการถ่ายทอดธรรมะแนวใหม่ของหลวงพ่อหม่อมหลวงชูชาติกัมพูจึงได้มอบที่ดินและสร้างวัดใหม่ขึ้นมาชื่อวัดชลประทานรังสฤษฎ์เมื่อปีพ.ศ. พุทธศักราช 2502 ณ ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พร้อมทั้งได้อาราธนาหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุมาเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปีพ.ศ. 2403 เป็นต้นมาในสมัยนั้นการเดินทางมาวัดชลประทานรังสฤษฎ์ค่อนข้างยากลำบากเพราะอยู่ไกลความเจริญทว่าสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของหลวงพ่อที่ต้องการสร้างรากฐานพัฒนาและบุกเบิกการเข้าถึงพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงหลวงพ่อจึงได้เริ่มงานปฏิรูปทางจิตใจไม่เน้นการสร้างพุทธสถานให้โอ้อาอลังการมีการแก้ไขพิธีกรรมทางศาสนาบางอย่างเช่นพิธีบวชที่เน้นความเรียบง่าย
โดยผู้ที่มีความประสงค์จะบวชต้องผ่านการทดสอบโดยการสวดมนต์เช้าเย็นส่วนพิธีงานศพไม่อนุญาตให้มีการเล่นพนันกินเหล้าในวัดงดเว้นการสวดบาลีเพราะเห็นว่าสวดไปคนฟังก็ไม่รู้เรื่องท่านจึงเปลี่ยนเป็นการเทศเรื่องเกิดแก่เจ็บตายแทนถือได้ว่าหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุเป็นผู้ริเริ่มปฏิรูปและปรับประยุกต์พิธีกรรมประเพณีทางศาสนาให้เป็นไปเพื่อส่งเสริมสติปัญญาตามหลักการเป็นระเบียบเรียบง่ายประหยัดให้สมกับเหตุการณ์และให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริงวัดชลประทานรังสฤษฎ์จึงเป็นวัดที่ปราศจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เครื่องรางของขลังการบอกใบ้หวยการเข้าทรงองค์เจ้าแต่วัดแห่งนี้มุ่งเน้นในเรื่องของหลักธรรมคำสอนและการปฏิบัติตามแก่นแห่งธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อขัดเกลาจิตใจของผู้คนนั้นให้หลุดพ้นจากกิเลสที่พอกพูนโดยมีหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุทำหน้าที่เป็นนักรบแห่งกองทัพธรรมขับเคลื่อนหลักธรรมคำสอนเผยแพร่สู่สาธารณชนมาเป็นลำดับการปรับประยุกต์วิธีการปาฐกถาของท่านในช่วงแรกได้รับการต่อต้านอยู่บ้างเพราะชาวบ้านไม่คุ้นเคยแต่ภายหลังเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางเมื่อพุทธศาสนิกชนทราบว่าหลวงพ่อจะไปปาฐกถาธรรมที่ใดก็จะติดตามไปฟังจนในที่สุดหลวงพ่อได้รับราธนาให้เป็นองค์แสดงปาฐกถาธรรมในสถานที่ต่างๆและเทศนาออกทั้งทางอากาศสถานีวิทยุกระจายเสียงและสถานีวิทยุโทรทัศน์จบจนปัจจุบันภาพอันน่าปลาบปลื้มปิติได้เกิดขึ้นทุกวันอาทิตย์หน้าลานหินโค้งหรือลานไผ่แห่งวัดชลประทานรังสฤษฎ์ซึ่งจะเต็มไปด้วยเหล่าพุทธศาสนิกชนจำนวนหลักร้อยหลักพันไม่ใช่เหตุเพราะมีการปลูกเสกหรือแจกเครื่องรางของขลังหากแต่เป็นเพราะพุทธานุภาพของหลวงพ่อที่ได้เทศสั่งสอนผู้คนมากมายรายยุคหลายสมัยทำให้ที่นี่คลาคล่ำไปด้วยประชาชนทั้งคนหนุ่มคนสาวครอบครัวคนชราก็ต่างมาร่วมกันทำบุญตักบาตรเลี้ยงเพลพระโดยไม่ต้องให้ใครมาปลุกเสกวัตถุมงคลให้เพราะวัดชลประทานรังสฤษฎ์จะเสกความดีใส่ตัวให้ด้วยความที่หลวงพ่อเป็นพระนักพัฒนาในวันนี้วัดชลประทานรังสฤษฎ์จึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่สำหรับพระภิกษุสงฆ์หากแต่ว่ายังประโยชน์สำหรับคฤหัสถ์เพื่อศึกษาพระธรรมและทำกิจกรรมทางศาสนาตลอดจนเป็นแหล่งรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมเพื่อเยาวชนไทยหลวงพ่อเล่าให้ญาติโยมอย่างติดตลกว่าสำนักนายกรัฐมนตรีมอบรางวัลพระแก่ให้กับหลวงพ่อทั้งนี้เพื่อเป็นรางวัลตอบแทนความดีในฐานะที่แก่แล้วแต่ยังไม่หยุดทำงานหลวงพ่อท่านเป็นพระแท้พระที่ยืนหยัดอยู่กับจุดยืนของพระพุทธเจ้าเทิดทูนพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งอย่างแท้จริงไม่ไขว้เขวและก็พร่ำสอนประชาชนให้ยืนอยู่จุดนี้ปาฐกถาส่วนมากของท่านจะใช้ชี้ทำลายความโง่งมงายการยึดติดในสิ่งที่พึ่งภายนอกเช่นเครื่องรางของขลังไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระเหรียญเทพที่คนหลงการหัวปักหัวปั๊มจนปัจจุบันนี้ท่านจะพิพากษ์พิจารณ์ตลอดไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมท่านถือว่าหน้าที่ของพระคือชี้ทางสวรรค์ให้กับชาวบ้านทางสวรรค์ก็คือแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องอยู่ในศีลในธรรมไม่งมงายในสิ่งไร้สาระนอกจากนี้หลวงพ่อยังได้รับราธนาไปแสดงธรรมในต่างประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์เป็นต้นและยังได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมและกล่าวคำปราศรัยในการประชุมองค์กรศาสนาของโลกเป็นประจำอีกด้วยหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนับเป็นพระมหาเถระผู้ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยท่านได้สร้างผลงานไว้มากมายทั้งด้านศาสนาสังคมสงเคราะห์ตลอดจนงานวิชาการดังนั้นหลวงพ่อจึงได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้ที่ได้รางวัลเกียรติคุณต่างๆได้รับพระราชทานสมณศักดิ์สูงขึ้นเรื่อยๆรวมถึงเป็นประธานในการดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่สังคมเช่นสนับสนุนโครงการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในต่างแดนเป็นประธานจัดหาทุนสร้างตึกโรงพยาบาลกรมชลประทาน80ปีปัญญานันทะเป็นประธานในการดำเนินการจัดหาทุนสร้างวัดปัญญานันทารามจังหวัดปทุมธานีเป็นต้น
หลวงพ่อมีความปราดเปรื่องในการเทศนาธรรมบรรยายธรรมโดยท่านจะใช้คำพูดแบบเรียบง่ายเข้าใจง่ายไม่อ้างคำบาลีมากมายจนเข้าใจยากและฟังไม่รู้เรื่องท่านเป็นผู้ที่มีวาทศิลป์เป็นเลิศอธิบายหลักธรรมให้คนทั่วไปเข้าใจอย่างง่ายๆเป็นพระที่ต่อต้านการนำศาสนามาหากินหลอกลวงชวนเชื่อให้งมงายทุกครั้งที่แสดงปาฐกถาธรรมในสถานที่ต่างๆจะมีประชาชนเข้าฟังเป็นจำนวนมากแม้ว่าคำสอนของหลวงพ่อจะเป็นคำสอนที่ฟังแล้วง่ายต่อการเข้าใจแต่ลึกซึ้งด้วยหลักธรรมและอุดมการณ์อันหนักแน่นในพระรัตนตรัยท่านจึงได้รับขนานนามว่าผู้ปฏิรูปพิธีกรรมแห่งชาวพุทธไทยนอกจากนี้ท่านยังเขียนหนังสือที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไว้มากมายเช่นทางสายกลางคำถามคำตอบพุทธศาสนาคำสอนในพุทธศาสนาหน้าที่ของคนฉบับสมบูรณ์รักลูกให้ถูกทางดับทุกข์อยู่กันด้วยความรักอุดมการณ์ของท่านปัญญาสารชีวิตและผลงานมรณานุสติทางธรรมสมบูรณ์แบบและ72ปีปัญญานันทะเป็นต้นแม้หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุจะสร้างคุณประโยชน์ไว้อย่างมหาศาลแต่ก็ไม่อาจหลีกหนีวัฏจักรของโรคพ้นได้โดยในวันที่1ตุลาคมพศ2550เวลา 13:30 น.ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลชลประทานรังสฤษฎ์ในการส่งตัวหลวงพ่อเข้ามารักษาตัวโดยเข้าพักที่ตึก84ปีชั้น5ห้อง529เนื่องจากท่านมีอาการหน้ามืดวูบเหนื่อยและแน่นหน้าอกซึ่งก่อนหน้านี้หลวงพ่อเคยอาพาธเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันและได้เคยรับการถ่างขยายหลอดเลือดหรือขดลวดใส่เข้าไปอยู่แล้วเมื่อหลวงพ่อปัญญาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชทีมแพทย์จึงให้การดูแลและวินิจฉัยว่าน่าจะมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนื่องจากหลอดเลือดหัวใจตีบตันทางแพทย์ได้ตรวจอีกครั้งด้วยการฉีดสีเข้าหลอดเลือดหัวใจพบว่ามีการตีบตันของหลอดเลือดจริงจึงขยายหลอดเลือดหัวใจพร้อมทั้งใส่สเตนเข้าไปและให้พักรักษาที่ห้อง ICU พออภิบาลทางโรคหัวใจได้ในวันที่5ตุลาคมก่อนที่จะย้ายเข้าไปรักษาตัวที่ตึก84ปีในวันที่6ตุลาคมปรากฏว่าในช่วงบ่ายวันที่6ตุลาคมหลวงพ่อเริ่มไอมีเสมหะและติดเชื้อจึงได้ย้ายไปรักษาที่หอพยาบาลอีกครั้งและได้เอ็กซเรย์ปอดพบว่าเริ่มมีการติดเชื้อที่ปอดจึงต้องให้ยาปฏิชีวนะนอกจากนี้ตรวจพบว่าการทำงานของไตเริ่มแย่ลงมีการติดเชื้อมากขึ้นทำให้การใช้ยาควบคุมทำได้ยากสุดท้ายเกิดไตวายอย่างเฉียบพลันเมื่อคืนวันที่9ตุลาคมหลวงพ่อมีอาการหัวใจวายและหยุดหายใจ1ครั้งทางทีมแพทย์ต้องช่วยการรักษาให้หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งแต่ในตอนเช้าท่านก็มีอาการทรุดหนักและการทำงานของหัวใจแย่ลงไปอีกท้ายสุดหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุก็ได้มรณภาพลงอย่างสงบด้วยอาการโรคปอดอักเสบและไตวายเฉียบพลันณโรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพเมื่อเวลา 9:05 น.ของวันพุธที่10ตุลาคมพ.ศ. 2550สิริรวมอายุของท่านได้96ปี76พรรษาการมรณภาพของท่านปัญญานันทภิกขุพระผู้เป็นสุปฏิปันนสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นพุทธบุตรผู้เป็นประทีปส่องทางชีวิตแก่ชาวพุทธทั้งปวงถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการคณะสงฆ์ไทยท่ามกลางความเศร้าสลดโศกเศร้าอาลัยของคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปเป็นอย่างยิ่งที่ต้องสูญเสียปูชนียสงฆ์รูปสำคัญอันเป็นแม่ทัพทำระดับแนวหน้าไปอย่างสงบเหลือทิ้งไว้เพียงผลงานอันทรงคุณค่าคุณูปการยิ่งที่ได้อุทิศให้แด่พระศาสนาอันเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำไว้เบื้องหลังตัวอย่างคำสอนของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุที่ฝากไว้ให้ชนรุ่นหลังมีดังนี้ค่ะ
คนเรามักชอบหลอกไม่ชอบของจริงเพราะไม่ชอบของจริงนี่แหละจึงเป็นทุกข์เรื่อยไปทำทันทีได้ทันทีทำดีก็ได้ทันทีทำชั่วก็ได้ชั่วทันทีทำเหตุให้เกิดทุกข์ก็เกิดทุกข์ทันทีเหมือนกันได้ในขณะนั้นความทุกข์ทรมานเป็นการสร้างตนให้ดียิ่งขึ้นความสุขร่ำรวยเป็นทางทำให้คนตกต่ำลงผู้ใดต้องการพบความทุกข์จงดีใจเสียเถิดว่ากำลังจะได้พบความสุขแล้วเมื่อมีลมพายุใหญ่พัดมาพอลมหมดไปก็จะมีแต่ความสงบเงียบต่อไปพระธรรมโกษาจารย์หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุวัดชลประทานรังสฤษฎ์จังหวัดนนทบุรีขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ